ว่าจะมาเป็นไร่ไม่จนในปัจจุบันนี้ค่ะเราคำนึงถึงความเป็นธรรมชาติเนอะความเป็นธรรมชาติของอ้อยรสชาติของอ้อยเราโฟกัสตั้งแต่การปลูกแล้วก็ทนุบำรุงมาจนโตแล้วก็เก็บเกี่ยวตัวเราเองอะค่ะคำนึงว่าเราเป็นเกษตรกรเราอยากส่งมอบความรู้สึกความเป็นธรรมชาติที่เกษตรกรคุกคีอยู่ทุกวันเนี่ยลงไปในขวดหนึ่งแล้วก็ให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับรู้ได้เมื่อดื่มขวดนั้นบุ๋ม ประภัสราพร เหรียญทองทายาทรุ่นที่2ของน้ำอ้อยไร่ไม่จนจังหวัดราชบุรีมี DNA ของเกษตรกรไร่อ้อยอย่างเต็มตัวคือไร่ไม่จนนะคะเริ่มมาจากที่ว่าเราเนี่ยเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยรุ่นคุณพ่อคุณปู่เนี่ยก็ปลูกอ้อยมาโดยตลอดสิ่งที่เราถนัดคือปลูกอ้อยแล้วก็ส่งไปผลิตเพื่อทำน้ำตาลปกติอะค่ะการส่งทำน้ำตาลเนี่ยก็จะได้เงินเกี้ยวมา1ก้อนในการบริหารจัดการทั้งปีซึ่งตอนนั้นเขาเรียกว่าเจอวิกฤตต้มยำกุ้งสายน้ำไม่เคยหยุดไหลแผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่นเราต้องหาแนวทางการอยู่รอดว่าจะแปรรูปยังไงทำยังไงเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าที่เรามีอยู่จากเดิมเนี่ยอ้อยโรงงานน้ำตาลเนี่ยเขารับเป็นหลายๆสายพันธุ์เลยค่ะเราเคยปลูกทั้งขอนแก่นทั้งลำปางทั้งพิจิตรแต่ปัจจุบันที่เราคัดเลือกมาเป็นพันธุ์คันน้ำเพราะว่ากรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาพัฒนาสายพันธุ์นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นพันธุ์คันน้ำโดยเฉพาะคือพันธุ์สุพรรณบุรี 50 ค่ะพอเราเปลี่ยนมาเป็นปลูกอ้อยคันน้ำเนี่ยเราใช้การตัดสดแล้วก็ตัดทุกวันมีรายได้ทุกวันแหล่งวัตถุดิบของเราเนี่ยเรารับซื้ออยู่3จังหวัดนะคะก็คือราชบุรีกาญจนบุรีแล้วก็นครปฐมที่ว่าเรารับซื้อ3จังหวัดนี้1คือเราเคยทดลองรับซื้อจังหวัดไกลอย่างเช่นชลบุรีหรือภาคอีสานอย่างเงี้ยค่ะ1ไม่คุ้มต้นทุนของเกษตรกรและในด้านของค่าขนส่ง2ลักษณะของดินที่ปลูกหรือภูมิประเทศนะคะของแต่ละภาคเนี่ยจะทำให้รสชาติของอ้อยได้รสชาติของน้ำที่แตกต่างกันไปซึ่งเราเรียกว่าอะไรทดลองผิดลองถูกมาคิดว่ารสชาติที่พอเหมาะกับผู้บริโภคค่ะน่าจะเป็นทางแถบของราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมหลังจากการคัดเลือกพื้นที่ปลูกได้แล้วการทำน้ำอ้อยคุณภาพยังมีอีกหลายขั้นตอนที่รออยู่ข้างหน้านอกจากพื้นที่ปลูกจะส่งผลให้อ้อยมีรสชาติดีแล้วการควบคุมมาตรฐานของรสชาติก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามพอเราเชี่ยวชาญอ้อยเนอะเราได้กินอ้อยทุกวันได้กลิ่นดินกลิ่นอ้อยกลิ่นอากาศเนี่ยทุกวันเวลาเราจะรับวัตถุดิบเราเข้ามาเนี่ยค่ะเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในการชิมวัตถุดิบของเราด้วยถ้ามีการอมเปรี้ยวปลายมีกลิ่นดินติดหรือมีความที่
เซนซิทีฟต่อผู้บริโภคค่ะทางเราก็จะเลือกที่จะไม่รับหรือนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นอย่างของไร่ไม่จนเองอะค่ะมีการเซอร์เวย์ตลาดว่าช่วงความหวานที่ประมาณ 12-14 บิกเนี่ยเป็นช่วงความหวานที่ผู้บริโภคชอบเราก็เลยโฟกัสตั้งแต่การเก็บเกี่ยวเลยว่าก่อนที่คุณจะเก็บเกี่ยวนะความหวานของคุณต้องอยู่ในช่วงต่ำกว่า14บิกหรือสูงกว่า12บิกถึงจะเก็บเกี่ยวแล้วก็รับส่งมาที่บริษัทแปรรูปแม้ว่าจะได้ความหวานเป็นที่พอใจแล้วแต่การทำน้ำอ้อยสดปัญหาไม่ได้จบอยู่เพียงแค่นั้นจุดแรกเริ่มเลยก็คือคั้นหีบขายตามท้ายรถทั่วไปอะค่ะเป็นน้ำอ้อยสดพอได้ฟีดแบ็กหรือเสียงตอบรับที่ดีอะค่ะเราก็เริ่มมีการขยายอายุสินค้าเนื่องจากว่าเชลฟ์ไลฟ์สั้นเกินคือต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นเกษตรกรเราทานแบบไหนคั้นสดแบบไหนเมื่อก่อนเราทานแบบ 100% 2 วันหมดอายุเราก็ต้องการที่จะส่งมอบให้กับผู้บริโภคต้องการความสดแบบนั้นก็เราก็เริ่มว่าจะแก้ปัญหาไปทีละจุดว่าทำยังไงให้สินค้าเรากระจายไปได้ไกลขึ้นจากการที่เชลฟ์ไลฟ์เราแค่2วันเราก็เอาปัญหานี้ค่ะไปปรึกษาทางภาครัฐมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จนได้เทคโนโลยีมาช่วยในการยืดอายุจาก2วันกลายเป็น2สัปดาห์พอหยิบมาก็ดูคุณภาพสีแล้วก็ความหวานเราแค่ใส่เทคโนโลยีฆ่าเชื้ออย่างพาสเจอร์ไลซ์อะค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่สารเคมีใส่วัตถุกันเสียแต่งสีแต่งกลิ่นเราแค่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนในอุณหภูมิที่เหมาะสมระยะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็จะได้สินค้าที่ปลอดภัยถึงมือผู้บริโภคโดยไม่จำเป็นต้องมีเคมีใดๆค่ะกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์และการผลิตที่เป็นมาตรฐานจึงได้เริ่มต้นขึ้นการที่เราเลือกที่จะแปรรูปแล้วก็ใช้เทคโนโลยีการพาสเจอร์ไลซ์เข้ามาช่วยค่ะเขาเรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาเปราะที่1เปราะแรกเลยที่ทำให้เราสามารถยืดอายุสินค้าได้นานขึ้นการแก้ไขปัญหาในวันนั้นเป็นกุญแจดอกแรกที่พาธุรกิจน้ำอ้อยไร่ไม่จนให้ลืมตาอ้าปากต่อไปได้สายน้ำไม่เคยหยุดไหลแผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่นเราก็เริ่มจากการที่เรามีการยืดอายุสินค้ามาแล้วเป็นน้ำอ้อยพาสเจอร์ไลซ์สินค้าก็จะอยู่ได้2วีคจากการขายท้ายรถไปขายบนห้างตอนนั้นก็เริ่มมีความรู้ในแนวของแฟรนไชส์ทำให้บริหารจัดการหลังร้านได้ง่ายขึ้นของณจุดขายแฟรนไชส์ต่างขวดละ25 บาทครับอันนั้นขวดละ20ครับดำกับเขียวถ้าดำจะหวานน้อยครับรสชาติจะเบากว่าเขียวปัจจุบันเนี่ยแฟรนไชส์ของเราจะอยู่ตามบิ๊กซีโลตัสแล้วก็ห้างสรรพสินค้านะคะ 80% อยู่ตามโซนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลอีก 20% จะอยู่ตามจังหวัดหลักๆเช่นนครสวรรค์ชลบุรีอย่างเงี้ยค่ะยอดขายที่ท่วมท้นความต้องการที่เพิ่มขึ้นอาจเป็นเรื่องดีทางการตลาดแต่กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ต้องหันกลับมามองตั้งแต่ต้นน้ำของการผลิต
อย่างการบริหารวัตถุดิบของเรานะคะ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยมีปัญหาที่ว่าวัตถุดิบไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคอย่างเกษตรกรนะคะเราก็จะเข้าใจเขาว่าเขาอยากปลูกในต้นทุนของเขาที่ต่ำที่สุดเขาก็จะปลูกเฉพาะช่วงเช่นฤดูร้อนฤดูหนาวอย่างฤดูฝนเนี่ยเขาก็ไม่อยากปลูกเพราะว่าบริหารจัดการยากเข้าไร่ยากต้นทุนเขาก็จะสูงขึ้นทีนี้พอเราเริ่มมีปัญหามาระดมความคิดการช่วยกันแก้ปัญหาว่าจะทำยังไงให้มีวัตถุดิบทั้งปีเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าเราควรจะมีการประกันราคาเราก็เลยประกันราคาให้กับเครือข่ายเกษตรกรของเราว่าราคาจะสูงกว่าท้องตลาดนะแล้วก็ฉันสามารถรับซื้อคุณได้ตลอดทั้งปีเมื่อก่อนเราดีลกับเกษตรกรตรงปัจจุบันก็จะดีลกับวิสาหกิจชุมชนซึ่งมีอยู่2วิสาหกิจชุมชนนะคะก็คือวิสาหกิจชุมชนหนองกลางด่านกับวิสาหกิจชุมชนอ้อยคันน้ำที่อยู่ในโซนละแวกของราชบุรีปีหน้าของผมอาจจะมีส่งออกเพิ่มประเทศอาจจะ1ประเทศสำหรับการที่เรานำอ้อยครับไปส่งที่โรงงานน้ำอ้อยครับเกษตรกรพื้นที่ชุมชนนะครับก็จะมีรายได้หมุนเวียนตลอดทุกเดือนถ้าเราดีลกับทางบริษัทนะครับทางโรงงานก็จะมีการประกันราคา 1,500 บาทต่อตันปริมาณนะครับเราก็สามารถ manage ได้เขาก็จะมีแผนมาให้ว่าเดือนนี้ต้องการเท่าไหร่เราก็ควรจะปลูกเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับก็ทำให้เรากะเกณฑ์แล้วก็วางแผนได้แผนการปลูกทั้งปีอะค่ะเราก็จะต้องมาคุยกันแล้วว่าเจ้าเนี้ยโควต้าที่คุณจะได้นะคะที่คุณจะต้องปลูกเป็นน้ำส่งให้เราเนี่ย500 ตันต่อปีนะอีกเจ้าหนึ่งอาจจะ1,000 ตันต้องดูศักยภาพคือ1ทำให้เขามั่นใจแล้วว่าวัตถุดิบที่เขาปลูกมานอกช่วงเนี่ยมีคนรับซื้อแน่นอนเพื่อว่าเกษตรกรจะได้แบบยิวสูงๆผลผลิตดีๆใช่หอมเอ่ยหอมกลิ่นดินรวงทองกราฟธุรกิจดำเนินไปอย่างดีแต่ไร้ภาพจำเป็นจุดพลิกผันที่ประภัสราพรต้องเผชิญและก้าวผ่านคือตอนเข้าโครงการนะคะทุกคนบอกว่าเฮ้ยสินค้าคุณอร่อยมากนะแต่ฉันไม่เคยเจอเลยฉันจำแบรนด์คุณไม่ได้เลยอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ตอนที่บุ๋มเข้ามาบริหารเป็นรุ่นที่2เนี่ยเล็งเห็นว่ายอดขายก็คงที่มาเท่าเดิมมาตลอดก็มองไปว่าจริงๆแล้วกลุ่มตลาดที่เรายังไม่เคยไปเลยไม่ว่าจะเป็นโมเดิร์นเทรดต่างประเทศเนี่ยเราควรจะก้าวเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแต่ทีเนี้ยต้องก้าวไปแล้วไม่เจ็บแบบเดิมเราก็เลยเลือกที่จะเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งแล้วก็ปรับ เลยคิดว่าการปรับภาพลักษณ์แล้วก็สร้างแบรนดิ้งให้กับตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญพอเราเรียกว่าหาคอของธุรกิจเจอว่าคอของเราคือไร่ไม่จนเนอะคืออ้อยเราต้องการจะสื่อสารให้ผู้บริโภครู้ว่าเนี่ยดื่มอ้อยจากป้องอ้อยสดก็เริ่มปรับภาพลักษณ์ปรับแพคเกจจิ้งพอปรับแล้วเนี่ยได้ยอดขายกลับมา1เราสามารถเข้าโมเดิร์นเทรดได้เข้าร้านสะดวกซื้อได้เขาเรียกว่าเข้าชาแนลอะไรที่เราไม่เคยเข้าอะค่ะมันทำให้ยอดขายเราโตขึ้นต้องบอกอย่างนี้เลยว่าฟีดแบ็กดีมาก
ดีมากในที่นี้คือ 1. สร้างการรับรู้ให้ผู้บริโภคได้เยอะมากไม่ใช่แค่ตลาดในประเทศนะคะต่างประเทศก็รู้จักแบรนด์ไร่ไม่จนจากเดิมที่ไม่มีลายบรรจุขวดเลยแล้วก็เริ่มขยายลายจากลายบรรจุถุงเป็นลายบรรจุขวดแล้วก็เอาเข้าโมเดิร์นเทรดกำลังการผลิตต่อวันของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 30,000 ขวดต่อวันณปัจจุบันเนี่ยสถานะของไร่ไม่จนนะคะนอกจากกระจายในประเทศแล้วอ่ะเราก็กระจายไปสู่ต่างประเทศพอเราเริ่มที่ว่าเราจะต้องปรับตัวเองเนาะเราก็ต้องใช้อาศัยเงินลงทุนจากภาครัฐก็พบกับว่าธปส.เนี่ยเป็นธนาคารที่เอื้อกับเกษตรกรมากที่สุดแล้วให้เขาส่งไปคือยังไงก็มีรายได้แต่อาจจะรายได้ไม่ถึงเท่ากับที่ส่งเราก็เห็นศักยภาพของเขาในการที่เขาจะรวบรวมผลผลิตของเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะในชุมชนแถบนี้ซึ่งข้อดีของแพ็กเกจนี้ก็คือสามารถต่อกันได้แล้วก็ถือว่าเป็นจุดขายการที่เราจะขายแค่น้ำอ้อยธรรมดาเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มมูลค่าได้น้อยผมก็เลยคิดว่าเราต้องใส่ไอเดียดีไซน์เข้าไปในแพ็กเกจจิ้งตัวนี้ค่ะมันมีโครงการของชุมชนสร้างไทยเนาะที่ชุมชนต้องได้ประโยชน์เกษตรกรได้ประโยชน์เนาะมีการแบ่งสรรธกส.ยินดีที่จะสนับสนุนนะเพราะว่าทางบริษัทน้ำอ้อยไร่ไม่จนนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆเช่นการผลิตกระป๋องซึ่งมีการต่อเป็นลำอ้อยซึ่งแตกต่างจากที่อื่นผู้การคิดว่ามันเป็นอินโนเวชันของเขาแล้วก็สามารถที่จะขยายฐานการผลิตได้แล้วก็ขยายการเติบโตทางการตลาดได้เกษตรกรก็จะสบายใจว่ามีรายได้ทุกเดือนแล้วก็มีแหล่งที่ขายทุกเดือนมองตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเป้าหมายการผลิตที่ใหญ่ขึ้นส่งต่อคุณภาพชีวิตที่มั่นคงให้กับเกษตรกรไร่อ้อยอย่างน้อยก็คือมั่นใจว่าเราสามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้มากขึ้นเพราะว่ามีลูกค้าปลายทางที่ต้องการสินค้าของเราเชื่อมั่นใน Product ของเราทั้งหน้าตาแล้วก็คุณภาพในสินค้าสายน้ำไม่เคยหยุดไหลแผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่นยังมีความรักมันเป็นทุกอย่างอ้อยเป็นทุกอย่างของเขาแล้วเขาอยู่ได้ไงเขาไม่ต้องไปดิ้นรนไปหางานทำที่อื่นหรือไกลบ้านดีแบบก็ทุกคนก็ดีอ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสมีรายได้ดีการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยก็คือดูตั้งแต่ต้นน้ำเลยตั้งแต่เกษตรกรวางแผนตั้งแต่ต้นปีเราพยายามบาลานซ์ตั้งแต่การันตีวัตถุดิบต้นทุนการผลิตที่เราสามารถลดลงได้ไม่ว่าจะเป็นประหยัดน้ำประหยัดไฟต้นทุนของเสียต่างๆทำให้เราสามารถบริหารจัดการแล้วก็ส่งให้ผู้บริโภคในต้นทุนที่เรียกราคาที่เหมาะสมสิ่งที่มองในอนาคตก่อนว่า1เราต้องการความยั่งยืนเนอะจะทำยังไงให้ยั่งยืนเพราะเราบริหารจัดการตลอดสายถ้าเราอยู่รอดเกษตรกรอยู่รอดผู้บริโภคก็ได้ทานสินค้าที่เป็น 100% อยู่ตลอดนอกจากรักตัวเองแล้วเนอะสิ่งแวดล้อมที่อยู่กับเราเนี่ยรอบตัวเนี่ยก็ควรที่จะรักษาเขาไว้ด้วยดินน้ำอากาศทุกอย่างคือความผูกพันฉันและเธอ